หลังจากนั้นดูแลมาจนถึงนัดอัลตราซาวด์6 สัปดาห์เหมือนฟ้าถล่มช็อกทำไมฮะวันนั้นก็คุณหมอบอกว่าไม่เจอหัวใจฮะคงเป็นการท้องไข่ฟอดสวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Palm Fertility Clinic นั่นเองนะครับใครมีบุตรยากเนี่ยไม่ใช่ปัญหาที่นี่นะครับรับปรึกษาแล้วก็ดูแลคุณนะครับวันนี้ทำความรู้จักกับคุณแม่คนใหม่ฮะคุณผู้ชมผ่านการใส่ตัวอ่อนมาแล้วนะครับก็ติดบ้างแต่เคสของเขานะฮะตัวอ่อนเนี่ยหาหัวใจไม่เจอก็ยังไม่ลดละความพยายามครับจนวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นคุณแม่นะฮะ4 เดือนแล้วคุณมดกัลยาวีชีวนรสุชากุลนะครับหรือว่าพี่มดนะสวัสดีครับพี่มดครับเริ่มต้นของเราอะไรยังไงผมขออนุญาตถามอายุหน่อยเพราะว่าที่คุยกับพี่มดมาเมื่อกี้เนี่ยเกินเกณฑ์ทุกอย่างเลยตอนนี้พี่มดอายุเท่าไหร่ฮะตอนที่สำเร็จเนี่ย42แต่ว่าเริ่มเข้ากระบวนการเนี่ย41แล้วครับผมค่ะแล้วก็ค่า MH เนี่ยต่ำมาก 0.18 ใช่โดยมาตรฐานนี่ต้อง 1.5 ขึ้นไปนี่ 0.18 เรียกได้ว่าคือ 0.5 นี่ก็ต่ำแล้วใช่เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จเนี่ยไม่เกิน 15% เอาภาษาปากที่คนดูเนี่ยก็คือไข่น้อยนั่นแหละใช่มีไข่ตั้งต้นแค่2 ใบ2 ใบพี่มดผมถามหน่อยว่าพี่มดคิดยังไงถึงมันเริ่มต้นตอนเราอยากมีบุตรเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะก็พอดีว่าที่บ้านเนี่ยมีพี่น้อง3 คนพี่สาวเนี่ยเคยมีมาแล้วก็เด็กไม่สมบูรณ์ก็เลยเอาออกแล้วเขาก็เลยไม่กล้ามีละแล้วทีนี้ความหวังอยู่น้องชายก็ไปกับแฟนอุบัติเหตุต้องตัดมดลูกทิ้งอุ้มคันไม่ได้หลังมีปัญหาก็เลยมาออกหวยออกที่มดถึงจะเริ่มมีเพราะปกติตอนแรกคิดว่าไม่คิดว่าจะมีลูกเรียกได้ว่าเริ่มช้ากว่าคนอื่นนะใช่ค่ะแต่ว่าพอเริ่มแล้วเนี่ยแหละอันนี้สำคัญคุณผู้ชมเริ่มแล้วในใจเราบอกว่าไงลุยเลยเต็มที่แล้วก็ทำอีซี่เลยไม่ IUI ไม่ IVF ทำที่มันได้เห็นผลชัดเจนดีที่สุดทำไมเราถึงเลือกอีซี่คือจริงๆมันมีวิธีอื่นก่อนหน้านี้จนมาถึงแบบขั้นสุดอะเราอายุเยอะแล้วเราไม่อยากที่จะเสียเวลาแล้วค่ะเราต้องเอาที่แบบว่ามีผลสำเร็จมากที่สุดละก็เลยมาปรึกษาคุณหมอแต่ก่อนที่จะมาถึงที่พรามเนี่ยเห็นบอกว่าพี่มดนี่ไปแบบสอบถามข้อมูลหลายที่นะใช่ก็คือเราก็ศึกษามาก่อนว่าการมีบุตรยากเนี่ยมันต้องใช้ปัจจัยหลายๆอย่างปัจจัยจากแม่เนี่ยสำคัญที่สุดเพราะว่าการมีบุตรยากเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราต้องมาหาหมอทุกอาทิตย์เลยแล้วก็การเดินทางสถานบริการพนักงานตัวคุณหมอเองต้องพร้อมที่จะให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันและตัวแม่ด้วยนะคะเราก็เลยไปปรึกษาหลายๆที่แล้วก็มาตกลงใจที่นี่เพราะว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ย1สถานที่สะอาดดูดีพนักงานต้อนรับดีแล้วยิ่งมาเจอคุณหมอเนี่ยคุณหมอให้ข้อมูลเยอะมากจากการไปศึกษาเข้าไปคุยแล้วก็ยอมตรวจเลือดนะคะทั้ง3ที่เลยที่เนี่ยเป็นที่ที่คุณหมอให้ข้อมูลเยอะที่สุดให้ข้อมูลจนแบบว่าพอแล้วหมอ โอเคจะกลับบ้านแล้วคุณหมอคุยเป็นชั่วโมงเลยอธิบายเราละเอียดมากแบบบางที่เนี่ยเข้าไปนะรอเป็นชั่วโมงเพื่อจะชกหมอ5 นาทีเชิญเรากลับแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าที่นี่แหละที่เราจะฝากความหวังที่จะมีบุตรกับเขาได้สบายใจใช่ที่อื่นเราไม่ว่ากันคุณผู้ชมครับแต่พอมาที่นี่ได้รับความสะดวกสบายใจและกำลังใจใช่อันนี้สำคัญใช่เพราะว่าที่นี่บอกได้เลยว่ามดมีปัญหาอะไรมดกินยาผิดอะไรเนี่ยเจ้าหน้าที่ถามปุ๊บไม่เกิน5 นาทีตอบแล้วแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์อีกคนหนึ่งชุนออยเนี่ยค่ะต้องขอชื่อเลยเพราะว่าให้คำปรึกษาแทบจะ24 ชั่วโมงแล้วก็บอกการเจริญเติบโตของตัวอ่อนเราเนี่ยทุกขั้นตอนเพราะจากเพื่อนที่มีบุตรยากด้วยกันเนี่ยบางคนไม่เคยรู้จักว่าอันนี้คืออะไรถามว่ารูปนี้คืออะไรบอกตัวอ่อนไงลูกเรานะลูกเธอไม่เคยเห็นบอกไม่เคยไม่รู้จักเราก็รู้สึกว่าที่นี่ดีมากเลยถึงว่ารอบแรกที่มดทำเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่ามดก็ทำใหม่นี่ไงคุณผู้ชมเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเห็นพี่มดเนี่ยวันนี้มีรอยยิ้มมีสวยสะพรั่งเป็นคุณแม่เลยนะแต่ก่อนหน้าที่จะเป็นอย่างนี้นะคือพี่มดเนี่ยผ่านเคสของการใส่ตัวอ่อนใส่ตัวอ่อนไปแล้วไม่ใช่วัน2 วันนะใส่ไปถึง6 สัปดาห์แล้วพอมาอัลตราซาวด์เนี่ยไม่เจอหัวใจใช่เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วไข่เราไม่แข็งแรงอะค่ะขออนุญาตเล่าไปถึงวันนั้นหน่อยว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับพี่มดตั้งแต่เริ่มเลยพี่มดเริ่มต้นปุ๊บปรึกษาคุณหมอทำการกระตุ้นไข่อัลตราซาวด์วันแรกเนี่ยเรามีไข่กี่ใบ2 ใบ2 ใบในขณะที่อายุ41นะครั้งแรกนะใช่ค่ะ2 ใบแล้วยังไงต่อฮะก็ฉีดยากระตุ้น400ฉีดยากระตุ้น400 UI 400 U ของผมเนี่ยคู่ผมเนี่ย175 U ของมด400ของพี่มด400ต่อวันนะใช่เอฟเฟกต์คือ
ผมร่วงผิวแห้งคือทุกอย่างแย่หมดแล้วก็ผมงอกขึ้นทุกอย่างแบบว่าคือมันเป็นผลของยาครับแต่เราก็ลุยเต็มที่บำรุงเต็มที่งดหวานงดอะไรที่เขาบอกว่าดีทำหมดเพราะว่าแล้วก็ไหนๆทำแล้วก็ทำให้เต็มที่ช่วง2 สัปดาห์นั้นนะที่กระตุ้นไข่นะคุณผู้ชมมันแบบตอนกระตุ้นไข่ฉีดยามดไม่เท่าไหร่แล้วเป็นไงมีช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าตอนนั้นเราแบบโหไม่ไหวแล้วไหมฮะไม่เลยเพราะว่าคิดว่ามดอยากมีลูกมดทำทุกอย่างเต็มที่นี่ไงไม่มีเลยแม้กระทั่งว่าตอนที่ฝังตัวอ่อนท่านกลับไปพักบ้านเนี่ยคนอื่นก็นอน3 วัน5 วันมดนอน11 วันจนกว่ามาหาหมอถึงลงมาจากบ้าน11 วันเลยใช่ลุกเฉพาะเวลาไปเข้าห้องน้ำกินทำทุกอย่างบนเตียงอันนี้ครั้งแรกนะใช่พอได้รับข่าวดีแล้วตรวจเลือดค่าเบต้ามาแล้วฉันเป็นคุณแม่แล้ววันนั้นรู้สึกไงก็ดีใจเพราะว่าเราอดทนกับมันมามากทุกอย่างคือทั้งเรื่องกินฉีดยาทุกอย่างอาบน้ำทุกอย่างระวังคือใส่ไข่ไปเนี่ย5 วันไม่อาบน้ำเลยเช็ดตัวบนเตียงภาพที่เห็นนะวันนั้นที่ได้ผลเลือดออกมาว่าฉันคุณแม่นะทุกอย่างมันปลอดโปร่งสีแบบมีสายลุ้งอ่ะสำเร็จค่ะเขาบอกว่าดีใจอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบนั้นเลยนะหลังจากนั้นดูแลมาจนถึง6 สัปดาห์6 สัปดาห์เหมือนฟ้าถล่มช็อกทำไมฮะวันนั้นก็คุณหมอบอกว่าไม่เจอหัวใจคงเป็นการท้องไข่ฝ่อเพราะว่าเนื่องจากตัวอ่อนเราไม่แข็งแรงนะคะแล้วก็โอเคก็ช็อกเหมือนกันแต่ว่าก็กลับไปทำใจ1 วันแล้วพอเสร็จก็คุยปรึกษากับคุณออยเหมือนเดิมมดกระตุ้นไข่2 รอบนะคะต้องบอกก่อนว่ามดกระตุ้นรอบแรกปุ๊บมดยังไม่ใส่มดกระตุ้นต่อเลยเพราะว่าเพื่อจะมีคับเสิร์ฟเพราะเราอายุเยอะแล้วเราไม่มีเวลาที่จะมาเสียเวลาตรงนี้ค่ะแล้วพอเสร็จมันก็บอกคุณออยเขาบอกว่ามดใส่อันที่เก็บไว้เนี่ยมันก็เป็นDay 3เหมือนเดิมที่ไม่ได้ตรวจโครโมโซมมันก็มีความเสี่ยงที่จะไม่ไปต่ออีกแต่คุณออยบอกว่าแต่เขาเป็นลูกคุณมดนะเราจะทิ้งลูกเราเหรอใช่ไหมคะมดก็เลย1 วันเดียวที่มดเศร้าอีกวันหนึ่งมดลุยต่อสู้ต่อใช่เพื่อลูกของฉันนี่แหละแล้วก็หยุดยา5 วันโชคดีว่าหลุดธรรมชาติไม่ต้องใช้ยาอะไรเลยเคสของตัวอ่อนตัวแรกเนี่ยที่ใส่นะครับที่ไม่มีหัวใจหลุดไปแล้วแล้วยังไงต่อแล้วพอเสร็จประจำเดือนมาเตรียมผนังต่อเลยลุยต่อเตรียมผนังมาลุยต่อเลยค่ะกำลังใจอันนั้นมันมาจากไหนฮะพี่มดเพื่อลูกแล้วก็ทีมงานทุกคนโทรมาบอกว่าคุณมดสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยแล้วคุณออยก็บอกว่าลองให้โอกาสลูกคุณมด2 คนนี้สิซึ่ง2 คนเนี้ยคือคู่แรกที่มดผสมเป็นตัวอ่อนคู่แรกแล้วมาเก็บไว้ก่อนแต่ว่าไอ้คู่2เนี่ยที่มดกระตุ้นที่2มดเอาดันใส่ก่อนเพราะว่าเหมือนตอนแรกเรารู้สึกดูท่าทางอันนี้มันจะใสกว่าอะไรเงี้ยเราก็ใส่อันนั้นก่อนนี่ไงคุณผู้ชมคือที่เราเลือกได้เพราะเราเห็นใช่ไหมว่าระยะวันDay 1เราเป็นไงDay 2 Day 3รูปร่างหน้าตาของตัวอ่อนเราเป็นยังไงเพราะของมดเนี่ยไข่น้อยจริงแต่ว่าไม่มีฟองเศษขยะเลยแล้วคุณออยก็บอกว่าออยคิดว่าตัวนี้น่าจะโอเคนะรอบแรกกระตุ้นไข่ผสมแล้วเนี่ยได้กี่ตัวได้2นะอันเนี้ยแช่ไว้ก่อนแล้วเก็บรอบ2มีไข่2 ใบเป็นตัวอ่อนทั้ง2 ตัวนะคะคือ10 เต็ม 10เขาเกิดมาเพื่อพี่มดจริงๆเนี่ย2เนี่ยแช่ไปก่อนแล้วรอบ2เหมือนกันได้2เท่าเดิมใช่ค่ะได้2ตัวเหมือนเดิมใช่ใส่ไปแล้ว2ล็อตหลักหลุดไปแล้วกลับมาใช้ตัวแรกคู่แรกของเราDay 3เหมือนกันทั้ง2อันเหมือนกันใส่ไปปุ๊บเป็นไงบ้างวันนั้นที่เราใส่รอบที่2แล้วคุณแม่ก็สู้เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทุกอย่างนอน11 วันเหมือนเดิม11 วันเหมือนเดิมและหลังจากนั้นพอมาสัปดาห์ที่6กลับมาบรรยากาศเดิมเพื่อจะมาฟังเสียงหัวใจลูกเราอะใช่เพราะว่าพอตรวจตั้งครรภ์เนี่ยไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่เพราะว่าตอนเราอยู่ที่บ้านเนี่ยพอครั้งแรกไปที่ใส่เนี่ยค่ะยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันจี๊ดรู้สึกว่าติดนะแต่รอบ2เนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลย2 ครั้งมันไม่รู้สึกไม่เหมือนกันแต่ติดทั้ง2 ครั้งใช่แล้วก็พอเสร็จมันก็เฮ้ยมันเงียบผิดปกติก็เลยซื้อเครื่องตรวจมาตรวจมดใส่ Day 3ใส่ไปได้5 วันมดตรวจขึ้น2 ขีดแล้วนะคะโอ้โหขนาดนั้นเลยมดก็ยังสงสัยมันเร็วขึ้นจังเลยอะไรเงี้ยแล้วพอเสร็จก็ตรวจทุกวันก็ขึ้นทุกวันแล้วก็มาตรวจเลือดเนี่ยเราก็ไม่ตกใจแล้วเพราะว่าเราตรวจมาแล้วเราก็เลยเฉยแต่พอมันถึงวันที่เราเคยไม่ผ่านเนี่ยในห้องอัลตราซาวด์วันนั้นอะที่เราจะต้องอัลตราซาวด์เพื่อที่จะฟังเสียงหัวใจลูกเราวันนั้นอะลุ้นแล้วพอเราได้ยินเสียงหัวใจเต้นอะน้ำตาไหลเลยใช่เห็นพี่มดเนี่ยดูบุคลิกเนี่ยจะเป็นคนสนุกสนานล่าเริงแฮปปี้แต่ก็ผ่านจุดที่เขาเรียกว่าผิดหวังสุดๆมาแล้วใช่พอวันหนึ่งที่กลับไปบรรยากาศเดิมผมเชื่อว่าหัวใจตอนนั้นก็ลุ้นนะใช่เพราะว่าแบบอันนี้คือที่เราไม่เคยคือเราสอบตกครั้งที่แล้วอะแล้วมันคือมันกลับมาอีกเนี่ยคือแบบรอบนี้เราไม่ผ่านอีกเราต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะย้อนกลับเริ่มใหม่คือคราวนี้คือต้องเข้ากระบวนการกระตุ้นไข่ใหม่หมดเลยมันไม่ใช่แค่เอามาใส่แล้วกระบวนการนั้นไม่เท่าไหร่แต่หัวใจอ่ะใช่มันจะเป็นยังไงแล้วมันคือมันเสียใจมาแล้วดีใจมาแล้วติดแล้วดีใจแล้วเอาละด่านนี้แหละแล้วไม่ใช่เราคนเดียวอ่ะคือเราเป็นความหวังของทั้งบ้านทุกคนลุ้นหมดแล้วแบบโหแบบทุกคนแบบเป็นไงทุกวันอย่างเงี้ยพอแล้วเสร็จพอเจอหัวใจอย่างเงี้ยคือน้ำตาไหลแบบ
ยิ่งกว่าถูกหวยอ่ะ นี่พูดขนลุกเลย ค่ะ คุณผู้ชมพูดจริงนะ ดีใจมาก ใช่แต่ว่ามันก็ยังต้องลุ้นทุกอาทิตย์นะคะเพราะว่าผมก็ต้องบอกก่อนว่ามดไม่สามารถตรวจโครโมโซมได้ เราต้องลุ้นถึง3 เดือนอ่ะเราหลอดเวลาเนี่ยทุกอาทิตย์บีบหัวใจเราทุกครั้งว่าลูกเราจะยังหัวใจเต้นไหมจะเป็นยังไงบ้างอะไร มี เงี้ย ติ๊กไหมทำเช็คลิสต์อย่างของผม มด อ เขีย ย่าน งเงี้ย ทุกวันเขียนบันทึกทุกวันค่ะ เขียนบันทึกทุกวันเลย ใช่ทุกวันว่าวันนี้เป็นยังไงมาหาหมอเป็นยังไงลงใน Facebook อย่างเงี้ยแล้วพอมาสำเร็จเนี่ยมันก็แชร์เป็นสาธารณะคนก็มาอ่านเขาก็ได้รู้ว่าเราทำอะไรมาบ้างครับอย่างโซเชียลเน็ตเวิร์กเดี๋ยวนี้เร็วเราโพสต์ลงไปเขาเห็นแล้วแหละว่าเรามีลูกแล้วนะเราตั้งท้องแล้วนะแสดงความยินดีแต่ก่อนหน้านั้นที่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยผมเชื่อว่ามันต้องแบบผ่านแบบไม่รู้มากี่ขั้นตอนกี่สเต็ปเนาะใช่เป็นบททดสอบที่ยากที่สุดในชีวิตหมดเลยว่าตอนนี้ตั้งครรภ์มาแล้วณวันที่ถ่ายอยู่เนี่ยค่ะ14 สัปดาห์14 สัปดาห์ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับคุณแม่คนใหม่ของเราตรวจนิฟตี้เรียบร้อยแล้วตรวจนิฟแล้วด้วยโอ้โหนี่คือเรียกว่าอย่างที่นักวิทย์คุณออยบอกเขาเกิดมาเป็นลูกพี่มดจริงๆทุกอย่างผ่านแล้วตอนนี้ตั้งครรภ์เรียบร้อยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอบคุณค่ะครับผมคือต้องถามพี่มดเรามานั่งพูดคุยกันวันนี้เนี่ยคุณพี่มดมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงทั้งในเรื่องของร่างกายทั้งในเรื่องของครรภ์อ่อนหรือว่าทั้งในเรื่องของการเตรียมตัวที่ผ่านมาให้คุณผู้ชมได้ชมหน่อยค่ะก่อนอื่นเลยสำคัญที่สุดกำลังใจของแม่นี่แหละครับต้องสู้ถ้าบอกว่าคุณแม่ลุยแล้วบอกว่าสู้แล้วทำทุกอย่างให้เต็มที่ไม่ว่าจะอาหารการกินเขาบอกงดหวานงดเย็นงดแป้งงดทุกอย่างวันหนึ่งต้องกินไข่อย่างน้อย4 ฟองยิ่งช่วงกระตุ้นไข่เยอะเนี่ย8 ฟองเขาบอกกินน้ำมะกรูดดีก็กินเขาบอกขมกินไม่ได้กินจะเป็นไก่ตุ๋นอะไรทุกอย่างเราทุ่มหมดแล้วก็จนวันนี้พอมันสำเร็จแล้วคุณจะรู้ว่ามันคุ้มค่าเขาบอกว่าห้ามนอนห้ามขยับตัวห้ามอาบน้ำกี่วันเราทำหมดเต็มที่เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังว่าเนี่ยพอสงสัยไม่ลืมไม่ดินนี่หรือเปล่าไม่ทำนี่หรือเปล่าคุณจะได้ไม่ต้องเสียใจเราทำเต็มที่ถึงครั้งแรกไม่สำเร็จทำต่อเพราะว่าตั้งใจว่ามันจะทำจนกว่าไม่มีประจำเดือนนี่คือกำลังใจมหาศาลของคุณแม่นะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่มีปัญหานะคือคุณอย่าท้อพี่มดเนี่ยนะเริ่มต้นด้วยอายุ41นะแล้วก็ตรวจมามีไข่2 ใบนะเสร็จแล้วเนี่ยค่าฮอร์โมนของเราเนี่ย 0.18 AMS 0.18 ก็มีเพจหนึ่งที่มีบุตรญาติเนี่ยเขาบอกว่า 0.18 เนี่ยควรที่จะใช้ไข่บริจาคแล้วไม่ควรที่จะใช้ไข่ตัวเองแล้วคือเปอร์เซ็นต์น้อยมากต้องนับถือในความพยายามมากๆแล้วก็ตอนที่วันที่มารับลูกกลับบ้านเนี่ยมันไม่เหมือนตอนเก็บไข่เราหลับไงฮะเขาวางยาแล้วเก็บไข่ไปแต่วันที่มาใส่ตัวอ่อนเราเห็นทุกอย่างนะเราเห็นทุกอย่างจากที่เราต้องอั้นปัสสาวะเนี่ยหูทรมานมากแต่พอลูกมามันลืมทุกอย่างแล้วบอกเราจะรับลูกกลับบ้านน้ำตามันก็จะไหลแบบว่าเป็นนาทีที่แบบวันที่เรารอคอยมา3 เดือนอ่ะเพราะว่ากระตุ้นไข่เตรียมผนังเก็บไข่ใช่ไหมคะคือ3 เดือนแล้วตอนนี้เรากลับแล้วเราเสร็จเอากลับเสร็จไปรออีกกว่าจะติดคือมันเป็นระยะทางที่ยาวนานคืออยากว่าคุณแม่ทุกคนเนี่ยให้ทำเต็มที่กำลังใจสำคัญสู้ๆคุณพ่อก็มีส่วนสำคัญมากต้องแบบว่ายอมคุณแม่ทุกอย่างแหละแล้วก็สถานที่ปรึกษาสำคัญที่สุดเพราะว่าเราต้องมาหาคุณหมอทุกอาทิตย์แล้วบอกว่าเรามาแล้วแบบไม่ได้ข้อมูลอะไรกลับไปมันก็เครียดอีกก็วันนี้ขอแสดงความยินดีกับพี่มดนะครับแล้วก็รออีกสัก20 กว่าสัปดาห์เท่านั้นแหละก็จะออกมาเจอกันแล้วตั้งชื่อไว้ยังฮะยังค่ะรอก่อนเรามาอัปเดตกันเรื่อยๆแล้วกันวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาแชร์ประสบการณ์ที่สำคัญเลยกำลังใจของคุณแม่นะครับให้กับคุณผู้ชมวันนี้ขอบคุณพี่มดนะครับได้ค่ะขอบคุณค่ะคุณผู้ชมครับเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นได้และเกิดขึ้นบ่อยๆด้วยที่พราม Fertility Clinic ของเรานะครับใครที่มีปัญหาเรื่องการมีบุตรไข่น้อยAMS 0.18 ก็มีแล้วนะฮะวันนี้คุณก็สามารถที่จะมีลูกสุดที่รักของคุณได้ฮะก็มาได้อยู่ที่อารีมาง่ายๆอย่างที่พี่มดบอกรถไฟฟ้าก็ได้ที่จอดรถสะดวกผมชอบตรงนี้แหละนะฮะตึกเพร์ลอยู่ที่อารีตรงนี้นะครับยังไงก็ติดต่อได้ไม่ว่าจะอยากจะเก็บไข่ก่อนก็ได้หรืออยากจะฉีดเชื้อ IUI ได้ตัวสุขภาพอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของคุณผู้หญิงหรือผู้ชายได้หมดหรือมีหมดเลือกก็คืออีกซีนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะมีตัวน้อยสมใจและเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ